สามก๊กฉบับคนขายชาติโดยเรืองวิทยาคมตอนที่49ล้างอำนาจทรราชขบวนของตังโต๊ะเร่งรุดเข้าเมืองหลวงในขณะที่ตัวตังโต๊ะเองนั้นกระยิมยิ้มย่องที่จะได้ครองราชสมบัติฝ่ายขุนนางข้าราชการได้มาตั้งขบวนรอรับที่ประตูกำแพงพระนครตามปกติเว้นแต่ลิยูนั้นไม่มาต้อนรับอ้างว่าป่วยการป่วยของลิยูครั้งนี้อาจเป็นการป่วยการเมืองเพราะไม่พอใจตังโต๊ะที่ไม่ฟังคำตัวในเรื่องที่เสนอให้ยกเตียวเซียนแกลิโป้ก็เป็นได้หรือแกล้งงอนให้ตังโต๊ะไปง้อก็เป็นได้หรือมิฉะนั้นคนฉลาดแบบลิยูอาจคาดการได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจึงแซงหลบภัยเสียเมื่อขบวนของตังโต๊ะมาถึงประตูพระนครบรรดาขุนนางข้าราชการได้เข้าไปคารวะตามธรรมเนียมแล้วก็ร่วมขบวนเดินทางเข้าในพระนครถึงจวนตังโต๊ะเป็นเวลาค่ำก็ลากลับบ้านตังโต๊ะมาถึงจวนเห็นลิโป้จึงว่ากับลิโป้ว่าเมื่อใดที่เราได้ราชสมบัติจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดลิโป้ก็ค้อมตัวลงคำนับตังโต๊ะทำทีเป็นยินดีด้วยครั้นค่ำลงเป็นคืนเดินหงายตังโต๊ะได้ยินเสียงเด็ก20-30 คนร้องรำทำเพลงอยู่ข้างนอกด้วยทำนองเศร้าสลดดุจเสียงคนร้องไห้เป็นความว่าตรินชาติปลายวสันต์ทุกคืนวันเขียวขจีมินานวสันลี้ที่ขจีก็แห้งตายตังโต๊ะจึงถามลิซกซึ่งยังคงติดตามและควบคุมสถานการณ์อยู่ว่าการร้องรำทำเพลงของเด็กเช่นนี้จะดีร้ายประการใดลิซกจึงว่านี่เป็นสุพรรณมิตรว่าราชวงศ์ฮั่นจะดับสูญแซ่เล่าจะรุ่งโรยแซ่ตังจะรุ่งเรืองเป็นใหญ่ในแผ่นดินตังโต๊ะได้ฟังก็ยินดีเป็นยิ่งนักรุ่งขึ้นตังโต๊ะก็แต่งตัวแล้วเดินทางจะไปเข้าเฝ้าระหว่างทางพบนักพรตในลัทธิเต๋าใส่เสื้อกลุ่มสีเขียวผ้าพกหัวสีขาวมือถือไม้คันยาวผูกผ้าขาวห้อยคล้ายธงแขวนมีอักษรจีนตัวเขา2 ตัวอยู่คู่กันตังโต๊ะสงสัยจึงถามลิซกว่าเต้าหยินกระทำเช่นนี้มีความหมายว่าอย่างไรลิซกเห็นการกระทำของเต้าหยินแล้วก็ทราบความกระจ่างว่าอักษรจีนคำว่าเขา2 ตัวนั้นเมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นคำว่าลิส่วนผ้าขาวนั้นเรียกว่าโป้อาการของนักพรตดังคนไว้ทุกการศพจึงหมายความว่าตังโต๊ะจะเป็นศพเพราะลิโป้ดังนั้นลิซกจึงแกล้งกล่าวว่านักพรตผู้นี้เป็นคนวิกลจริตซึ่งเป็นที่รู้กันดีในย่านนี้ไม่ได้มีความหมายอย่างใดอันควรแก่การสนใจไม่แล้วจึงสั่งให้ทหารไล่นักพรตออกไปเสียจากแนวทางนิมิตและลางร้ายเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราถ้าหากตาไม่บอดหูไม่หนวกและปัญญาไม่ถูกปิดบังด้วยความโลภและความมักใหญ่ไฟสูงที่คิดชิงเอาราชสมบัติแล้วอย่าว่าแต่ระดับตังโต๊ะเลยแม้คนธรรมดาสามัญก็อาจสังเกตและเข้าใจความหมายของนิมิตและลางร้ายเหล่านั้นได้ตังโต๊ะเองหลังประสบนิมิตและลางร้ายหลายครั้งก็คงเห็นผิดสังเกตแต่ไม่เข้าใจด้วยความหลงของตนสถานหนึ่งและด้วยกลพิทูลของลิซกผู้เป็นยมทูตอีกสถานหนึ่งดังนั้นตังโต๊ะจึงไม่หยุดยั้งรั้งรอถอยกลับมาตั้งหลักดังที่พิชัยสงครามว่าไว้คงรุดหน้าต่อไปจนใกล้ประตูยมโลกมากขึ้นทุกทีขบวนของตังโต๊ะเคลื่อนมาถึงประตูพระราชวังแล้วกองทหารที่มากับขบวนก็หยุดอยู่ที่ประตูนั้นคงมีแต่ตังโต๊ะนั่งรถไปพร้อมกับทหารติดตามราว20 คนโดยมีลิซกเป็นผู้นำขบวนเข้าไปท่ามกลางการตั้งแถวรับขบวนของขุนนางข้าราชการตั้งแต่ประตูพระราชวังไปจนถึงพระที่นั่งอันเป็นท้องพระโรงตังโต๊ะสังเกตเห็นที่หน้าประตูท้องพระโรงนั้นขุนนางถือกระบี่ประจำกายอยู่ทุกคนก็พลั่นใจจึงถามลิซกว่าการที่ขุนนางเหล่านั้นถือกระบี่หมายความว่าอย่างไรลิซกไม่ยอมตอบรีบเคลื่อนรถของตังโต๊ะเข้าประตูท้องพระโรงไปทันใดนั้นอ้องอุ่นตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าไอ้ศัตรูราชสมบัติมาถึงแล้วจงลงมือพร้อมกันเถิดบรรดาทหารที่อ้องอุ่นซุ่มไว้จึงตรูกันเข้ามาล้อมรถเอาทวนไล่แทงตังโต๊ะเห็นดังนั้นก็ตกใจหลบทวนไปมาอยู่ในรถปากก็ตะโกนเรียกหาลิโป้ให้ช่วยลิโป้ก้าวออกมาและพูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าทรงมีพระบรมราชโองการให้ประหารศัตรูราชสมบัติเสียว่าแล้วก็เอาทวนแทงที่คอหอยของตังโต๊ะถึงแก่ความตายในทันทีลิโป้อัศวินงูเห่าบัดนี้ได้กัดอบิดาบุญธรรมคนที่2ตายไปต่อหน้าต่อตาเหล่าขุนนางด้วยอนุภาพแห่งพลังเสน่หาอันอำมหิตยิ่งนัก พ
ตังโต้ได้ตัวลิโป้มาพร้อมกับศีรษะของเต้งหงวนบิดาบุญธรรมคนก่อนของลิโป้แล้วรับเอาลิโป้มาเป็นบุตรบุญธรรมณ บัดนี้ตังโต้ก็ต้องเสียหัวของตัวไปพร้อมๆกับการที่ลิโป้ได้กลายเป็นบุตรเขยของอ้องอุ่นความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ของลิยูกุนซือเจ้าความคิดของตังโต้ก็คือการปล่อยปละละเลยไม่ขัดขวางคัดค้านในการที่ตังโต้ให้เอางูเห่าชิลิโป้ไว้ใกล้กายนี่แหละที่โบราณว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งลิซกได้ตัดศีรษะตังโต้แล้วประกาศว่าบัดนี้ศัตรูราชสมบัติตายแล้วแผ่นดินและอาณาประชาราษฎรจะเป็นสุขสืบไปบรรดาขุนนางข้าราชการจึงยินดีโห่ร้องกันทั่วหน้าลิโป้ประกาศขึ้นต่อหน้าขุนนางว่าการที่ตังโต้กระทำการชั่วช้าได้เพราะอาศัยความคิดลิยูจึงจำเป็นที่จะต้องฆ่าลิยูเสียอีกคนหนึ่งลิซกขันอาสาและคุมทหารไปยังบ้านลิยูจับลิยูพร้อมบุตรภรรยาและคนในบ้านสังหารเสียทั้งสิ้นจากนั้นองค์อุ่นจึงสั่งให้ทหารเอาศพตังโต้ไปตระเวนรอบพระนครแล้วเอามาตั้งประจานไว้ที่ทางสามแพร่งนอกกำแพงพระนครให้ทหารเฝ้ารักษาศพนั้นไว้ทหารนั้นมีความชิงชังตังโต้นักจึงเอาไส้ตะเกียงเจาะใส่ลงที่ท้องของศพแล้วจุดไฟแทนตะเกียงข้าราชการและชาวเมืองรู้ข่าวตังโต้ตายแล้วก็พากันมารุมด่าว่าศพตังโต้บ้างก็ถุยน้ำลายใส่บ้างก็เอาเท้าเหยียบบ้างก็ปัสสาวะรดบ้างก็เอาก้อนหินขว้างบ้างก็เอาไม้ทุบตีจนศพตังโต้แหลกละเอียดจึงเอาไปฝังที่นอกกำแพงพระนครนั้นพลันที่จอมทรราชตังโต้ศีรษะหลุดจากบ่าอำนาจรัฐในมือก็หลุดลอยเลื่อนไหลในที่สุดก็ไหลสู่มืออ้องอุ่นในฐานะที่เป็นขุนนางผู้ใหญ่และเป็นผู้นำในการก่อการรัฐประหารครั้งนี้อ้องอุ่นนั้นแรกเริ่มเดิมทีคิดแต่เพียงกำจัดทรราชตังโต้เพื่อความผาสุกของบ้านเมืองแต่ครั้นสังหารตังโต้และครองอำนาจรัฐไว้ในมือแล้วความคิดก็เริ่มเฉยๆไปจากเดิมคิดล้างบางอำนาจตังโต้แบบถอนรากถอนโคนใครเป็นพวกตังโต้เคยร่วมงานกับตังโต้เป็นต้องฆ่าให้เรียบราบดังนั้นอ้องอุ่นจึงสั่งให้ลิโป้ลิซกและฮองฮูโกยกทหาร50,000จากเมืองหลวงไปเมืองหลวงแห่งที่2เพื่อสังหารพวกตังโต้เสียให้สิ้นฝ่ายลิฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียว4ทหารเอกซึ่งตังโต้ให้รักษาเมืองครั้นรู้ข่าวตายของตังโต้และรู้ว่าลิโป้กำลังยกทหารมาที่เมืองหลวงแห่งที่2ก็รีบพาทหาร 3,000 ที่รักษาเมืองนั้นรีบยกหนีไปอยู่เมืองเชียงไซกองทัพของลิโป้จึงยกเข้าเมืองโดยสะดวกเมื่อเข้าเมืองได้แล้วตัวลิโป้รีบตรงไปที่ตำหนักของตังโต้รับเอาเตียวเซียนเข้ามาแนบในอ้อมอกกอดจูบและพาเข้าที่ด้วยความเร่าร้อนแห่งเพลิงพิศวาสดุจครั้งหนุมานพิศวาสนางสุพรรณมัจฉาซึ่งรามเกียรติ์พรรณนาไว้ว่าพลางอิงแอบแนบชิดจุ่มพิษปรางเปรมนาสาค่อยประคองต้องเต้าสุมนทาวายุพัดมาอึ่งอนพระสมุทรตีฟองนองระลอกคลื่นกระชอกซัดฝั่งกุลาหลเมฆมัวทั่วทิศพยมบนฝนสวรรค์พลอยพรมสุมาลีอันดวงโกสุมปทุมมานก็เบ่งบานคลี่คลายเกสรสีสองสมชมรสลือดีต่างเกษมเปรมปรีทั้งสองราในขณะที่ลิโป้เข้ามาที่ตำหนักของตังโต้นั้นลิซกได้คุมทหารเข้าไปจับเอามารดาอายุ90 เศษของตังโต้พร้อมด้วยญาติพี่น้องและผู้คนในบ้านฆ่าเสียทั้งสิ้นแล้วไล่จับคนตระกูลตังบรรดาที่อยู่ในเมืองหลวงแห่งที่2เอามารวมพร้อมกันที่ลานแล้วตัดหัวจนหมดสิ้นส่วนนางบำเรอของตังโต้800 คนลิซกสั่งให้ปลดปล่อยกลับคืนสู่ภูมิลำเนาเดิมจากนั้นลิโป้สั่งให้รวบรวมทรัพย์สินบรรดาที่เป็นของหลวงและตังโต้นำมาไว้ที่เมืองหลวงแห่งที่2พร้อมทั้งเสบียงบรรทุกเกวียนเป็นจำนวนหลายพันเกวียนและให้แยกเอาทรัพย์สินส่วนตัวของตังโต้และญาติพี่น้องไว้เป็นอีกขบวนหนึ่งนับได้1,000 กว่าเกวียนเสร็จแล้วจึงยกขบวนพร้อมด้วยทรัพย์สินและเสบียงเป็นจำนวนมากกลับเข้าเมืองหลวงถึงเมืองหลวงแล้วนำไปมอบแก่อ้องอุ่นฝ่ายอ้องอุ่นได้สั่งให้นำทรัพย์สินส่วนที่เป็นของหลวงนำเข้าคลังหลวงส่วนที่เป็นเสบียงให้นำเข้าจัดเก็บไว้ในยุ้งฉางเสบียงหลวงส่วนที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของตังโต้และญาติพี่น้องให้นำมาแจกแก่ทหารที่ทำการนั้นโดยทั่วหน้ากันจากนั้นองค์อุ่นจึงให้จัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นในพระราชวังเลี้ยงโต๊ะแก่บรรดาขุนนางข้าราชการทั้งปวงฉลองชัยที่สามารถกำจัดทรราชได้สำเร็จขุนนางข้าราชการทั้งปวงได้มาร่วมงานเลี้ยงฉลองด้วยความเบิกบานยินดีครั้นเสร็จงานเลี้ยงก็มีทหารเข้ามารายงานกับอ้องอุ่นว่าในขณะที่เอาศพตังโต้ไปประจานที่นอกกำแพงพระนครนั้นมีขุนนางชื่อซัวหยงไปร้องไห้อยู่กับศพอ้องอุ่นได้ฟังก็โกรธสั่งทหารให้ไปจับตัวซัวหยงมาหาว่าเป็นศัตรูแผ่นดินด้วยตังโต้
ซัวหยงจึงว่าข้าพเจ้าจะคบคิดเป็นศัตรูแผ่นดินด้วยต่างโต๊ะนั้นหาไม่ได้เดิมข้าพเจ้าเป็นบัณฑิตอยู่บ้านนอกต่างโต๊ะประกาศรับบัณฑิตเข้ารับราชการแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าต่างโต๊ะเป็นคนหยาบช้าจึงไม่ยอมเข้ารับราชการต่างโต๊ะก็ให้ทหารข่มขู่บังคับจนข้าพเจ้าต้องมาทำราชการข้าพเจ้าเห็นว่าการที่ข้าพเจ้าได้มาทำราชการทั้งนี้เป็นเพราะต่างโต๊ะคิดเห็นเป็นบุญคุณต่อข้าพเจ้าอยู่จึงร้องไห้อองอุ่นไม่ฟังคำแก้ตัวของซัวหยงสั่งให้เอาไปประหารเสียบรรดาขุนนางเห็นซัวหยงเป็นคนคงแก่เรียนมีสติปัญญาและทำหน้าที่ราชการเกี่ยวด้วยเรื่องจดบันทึกพงศาวดารไม่ได้คิดอ่านคบคิดทำหยาบช้าด้วยต่างโต๊ะจึงช่วยกันขอชีวิตซัวหยงให้ทำราชการอยู่สืบไปอองอุ่นในวันนี้ความคิดก้าวผ่านการสร้างความสงบสุขของบ้านเมืองไปถึงขั้นล้างผลาญทุกคนที่เป็นพวกต่างโต๊ะไปแล้วได้ฟังคำขอของพวกขุนนางแล้วไม่ฟังคำแล้วว่าแผ่นดินเป็นจลาจลเพิ่งเป็นปกติลงแต่ซัวหยงนั้นเป็นพวกของต่างโต๊ะถึงแม้ว่าจะมีสติปัญญาสัตย์ซื่อก็เอาไว้ในราชการไม่ได้จึงสั่งให้เอาซัวหยงไปขังคุกแล้วแอบสั่งผู้คุมให้เอาผ้ารัดคอสังหารซัวหยงเสียขุนนางทั้งปวงรู้ว่าซัวหยงตายก็มีใจสงสารเป็นอันมากม้าหยิดขุนนางผู้หนึ่งจึงว่าแก่ขุนนางทั้งปวงว่าธรรมดาแผ่นดินถ้าหาผู้มีสติปัญญาไม่ได้เมืองนั้นก็จะพลันมีอันตรายหายืดยาวไม่ต่อมาลิฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียวสี่ทหารเอกของต่างโต๊ะที่ยกทหาร 3,000 หนีไปอยู่เมืองเชียงไสได้ทำหนังสือให้ทหารถือเข้ามารายงานต่ออ้องอุ่นว่าเดิมทำราชการด้วยต่างโต๊ะบัดนี้สิ้นต่างโต๊ะแล้วจึงมีความประสงค์ขอทำราชการด้วยอ้องอุ่นสืบไปการกระทำของต่างโต๊ะที่ผ่านมานั้นพวกข้าพเจ้าทั้ง4 คนมิได้คบคิดร่วมรู้ด้วยแต่ประการใดท่านจงอภัยเสียเถิดอองอุ่นทราบความแล้วจึงว่าแก่ผู้ถือหนังสือว่าต่างโต๊ะทำชั่วได้ก็เพราะอาศัย4 คนนี้ดังนั้นถ้าหากจะมีการพระราชทานอภัยโทษเราจะยินยอมให้อภัยโทษก็แต่เฉพาะคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยสำหรับไอ้4 คนนี้จำเป็นที่จะต้องเอาตัวมาประหารเสียให้จงได้3 ก๊กฉบับคนขายชาติโดยเรืองวิทยาคมตอนที่50บนเส้นทางแห่งความประมาทอ้องอุ่นหลังจากครองอำนาจในเมืองหลวงแทนต่างโต๊ะแล้วยินดีในอำนาจนั้นไม่คิดปล่อยวางทั้งที่การโค่นอำนาจของต่างโต๊ะได้ทำลายกลไกในการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งต่างโต๊ะและพรรคพวกได้กลุ่มไว้ลงอย่างสิ้นเชิงแล้วแต่อ้องอุ่นก็ไม่ได้จัดวางขุนนางลงตามตำแหน่งที่ว่างอยู่คงกลุ่มอำนาจทั้งสิ้นไว้ในมือแต่ผู้เดียวขุนนางฝ่ายบุญที่ว่างลงก็ไม่ได้กราบบังคมทูลเสนอแต่งตั้งผู้ใดครองตำแหน่งแทนขุนนางฝ่ายบูอันเป็นฝ่ายทหารก็ไม่ได้กราบบังคมทูลเสนอแต่งตั้งผู้ใดครองตำแหน่งแทนเช่นกันกิจการอันเป็นฝ่ายทหารก็อาศัยใช้สอยแต่ลิโป้ผู้เป็นบุตรเขยในขณะที่ตัวเองครองอำนาจฝ่ายพลเรือนและครอบอำนาจฝ่ายทหารโดยผ่านลิโป้อีกชั้นหนึ่งอองอุ่นไม่ได้ตระหนักว่าอัศวินงูเห่าแบบลิโป้นั้นมีแต่กำลังฝีมือแต่หาได้มีกำลังสติปัญญาไม่สามารถอาศัยเป็นหลักชัยของบ้านเมืองได้ส่วนตัวเองนั้นแม้จะเป็นขุนนางมานานถึง4 แผ่นดินแต่ความรับผิดชอบและประสบการณ์ที่ผ่านมาล้วนเป็นกิจการเฉพาะภายในราชสำนักไม่ได้มีความรู้หรือประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดินโดยทั่วไปด้วยเหตุนี้ความเปราะบางและช่องว่างของเมืองหลวงจึงเกิดขึ้นทั้งในด้านของการป้องกันพระนครและด้านบัญชาการหัวเมืองต่างๆตลอดจนการบำรุงทำนุแผ่นดินให้เป็นสุขอองอุ่นวันนี้จึงตั้งอยู่ในความประมาทซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายแม้ในยามใกล้ปรินิพพานก็ทรงย้ำเป็นปัจฉิมวาจาว่าท่านทั้งหลายจงยังการทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเหตุนี้เมื่ออ้องอุ่นทำกรรมชนิดนี้ไว้ก็ต้องรับวิบากแห่งกรรมนี้ไม่แต่เท่านั้นยังจะทำให้บ้านเมืองและราษฎรต้องรับชะตากรรมอันเกิดแต่ความประมาทของตนต่อไปอีกด้วย การที่อ้องอุ่นกล่าวกับคนถือหนังสือของลิฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียว4 ทหารเอกของต่างโต๊ะที่มาขอเข้าสวามิภักดิ์ว่าจะไม่ยอมรับการสวามิภักดิ์นั้นและยังขู่อาฆาตว่าจะต้องจับตัวมาฆ่าเสียดังนี้จึงเป็นการประมาทต่อผู้ถืออาวุธ
เท่ากับเป็นการเร่งและบังคับให้สีทหารเอกนั้นต้องหันมาต่อสู้รักษาชีวิตรอดแบบหมาจนตรอกเพราะเมื่อสี่ทหารเอกของต่างโต๊ะได้รับทราบความที่อ้องอุ่นปลงใจจะสังหารพวกตัวเสียจากคำบอกกล่าวรายงานของคนถือหนังสือแล้วก็ร้อนตัวจึงปรึกษาหารือกันว่าทำอย่างไรจึงจะรอดตายได้บางคนเสนอว่าขืนรวมกันเช่นนี้ก็จะตายหมู่ต้องกระจายแยกกันอยู่จึงจะรอดตัวควรจะแยกกันหนีเอาตัวรอดเถิดกาเซียงซึ่งเป็นที่ปรึกษาของต่างโต๊ะอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในที่นั้นได้ยินคำปรึกษาหารือตลอดแล้วจึงว่ากับสี่ทหารเอกว่าควรคิดหนีก็ต่อเมื่อเห็นว่าต่อสู้แล้วไม่ชนะควรคิดรบก็ต่อเมื่อเห็นว่ารบแล้วชนะปัจจุบันนี้เรายังไม่เคยคิดจะต่อสู้และยังไม่เคยต่อสู้จะคิดหนีเสียทีเดียวก่อนย่อมไม่ชอบควรที่จะคิดอ่านต่อสู้เสียสักตั้งหนึ่งก่อนหากสู้ไม่ได้แล้วจึงค่อยคิดหนีก็ยังไม่สายเกินไปแล้วว่าอ้องอุ่นนั้นเป็นขุนนางมาช้านานก็จริงอยู่แต่ไม่เคยบัญชาการทหารปัจจุบันนี้ไม่ว่าสิ้นบุญต่างโต๊ะแล้วแต่ความที่ครองอำนาจมานานปีผู้ใต้บังคับบัญชาที่เคยได้รับบุญคุณไมตรีและจงรักภักดีก็มีอยู่มากอ้องอุ่นจึงน่าที่จะยังไม่สามารถควบคุมกำลังทหารไว้ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวทั้งหมดได้ทั้งเวลาที่อ้องอุ่นครองอำนาจก็ยังสั้นนักย่อมไม่สามารถจัดการบริหารให้เข้ารูปเข้าที่ได้หากเราคิดต่อสู้แล้วดีร้ายก็อาจได้รับชัยชนะความจริงถ้าหากอ้องอุ่นจะรักษาความคิดเก่าของตัวไว้เพียงแค่กำจัดทรราชแล้วรีบทำนุบำรุงแผ่นดินให้เป็นปกติสุขใช้เมตตาธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินไม่ดื้อรั้นหัวชนฝาสร้างศัตรูรอบทิศบ้านเมืองก็จะร่มเย็นเป็นสุขแต่ครั้นอ้องอุ่นหลงในอำนาจดื้อรั้นชนิดหัวชนฝาไม่ฟังใครเชื่อแต่ฝีมือของมืออาชีพแบบลิปโป้ที่ทรยศต่อผู้คนไม่เลือกหน้าแม้แต่แต้งหวนเจ้าเมืองฝ่ายเหนือผู้เป็นบิดาบุญธรรมก็ยังสังหารได้ลงคอและยังบีบคั้นบังคับผู้คนจนไม่มีทางออกจึงเท่ากับเป็นการบีบบังคับให้ผู้คนต้องยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อกำจัดอ้องอุ่นเสียความเสี่ยงภัยของอ้องอุ่นจึงเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนี้สี่ทหารเอกฟังคำกาเซียงแล้วจึงต้องด้วยเหตุผลจึงถามว่าท่านจะคิดอ่านประการใดเราจึงจะกำจัดอ้องอุ่นเสียได้กาเซียงจึงว่าท่านจงวางใจเถิดอ่านจะคิดการสร้างสรรค์ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนั่นสิจึงเป็นของยากแต่การที่จะคิดอ่านเพื่อให้คนฆ่าฟันกันเป็นสงครามนั้นจะเป็นเรื่องยากอะไรเล่าว่าแล้วจึงเสนอแผนการให้กับสี่ทหารเอกว่าให้พวกท่านไปปล่อยข่าวลือในเมืองเชียงไสก่อนว่าอ้องอุ่นกล่าวหาว่าชาวเมืองเชียงไสนี้เป็นสมัครพรรคพวกของต่างโต๊ะจะยกทหารมาฆ่าเสียให้สิ้นเหมือนกับที่ฆ่าญาติและพรรคพวกของต่างโต๊ะที่เมืองหลวงแห่งที่2นั้นจากนั้นจึงค่อยเกลี้ยกล่อมเข้ามาเป็นพวกด้วยเป็นหัวอกเดียวกันเมื่อพร้อมกันแล้วจึงยกไปกำจัดอ้องอุ่นเสียสี่ทหารเอกเห็นด้วยกับแผนการและไปดำเนินการตามคำกาเซียงทุกประการชาวเมืองเชียงไสได้ทราบข่าวก็ตกใจพากันมาเข้าด้วยลี่ฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียวรวบรวมกำลังพลได้ถึง15,000กาเซียงเห็นเช่นนั้นก็ยินดีแล้วว่ากับสี่ทหารเอกว่าเรารวบรวมกำลังพลได้เท่านี้เห็นจะพอทำการและเสนอแผนยุทธการให้แบ่งกำลังพลออกเป็น4 กองละเท่ากันยกออกจากเมืองเชียงไสไปเมืองหลวงเพื่อแก้แค้นอ้องอุ่นครั้นยกไปถึงกลางทางพบกับยิวฮูบุตรเคยของต่างโต๊ะซึ่งต่างโต๊ะสั่งให้รักษาเมืองซีหลงก่อนที่จะเดินทางเข้าเมืองหลวงตามหมายรับสั่งเมื่อครั้งโฮจินครั้นยิวฮูได้ข่าวว่าต่างโต๊ะถูกอ้องอุ่นวางแผนฆ่าเสียแล้วและกำลังตามไล่ล่าสังหารสมัครพรรคพวกของต่างโต๊ะต่อไปอีกก็เกรงกลัวเมื่อได้ทราบข่าวว่าสี่ทหารเอกอยู่ที่เมืองเชียงไสจึงรีบยกทหาร 5,000 หนีมาสมทบดังนั้นสี่ทหารเอกจึงให้ยิวฮูเป็นกองทัพหน้าเคลื่อนทัพต่อไปยังเมืองเตียงอันฝ่ายอ้องอุ่นครั้นได้ข่าวสี่ทหารเอกยกทัพมาจึงหาลิโป้มาปรึกษาว่าจะคิดอ่านประการใดลิโป้จึงว่าอย่าได้วิตกเลยการเพียงเท่านี้ให้ลิซกยกทหารไปปราบก็คงจะได้ชัยชนะอ้องอุ่นเห็นชอบด้วยจึงให้ลิซกยกทหารไปรับมือกับกองทัพของลิฉุยกุยกีลิซกยกทหารไปตั้งสกัดกองทัพสี่ทหารเอกปะทะกับยิวฮูกองทัพหน้ายิวฮูสู้ไม่ได้ก็ถอยหนีลิซกได้ชัยชนะก็เกิดความประมาทให้ทหารตั้งค่ายมั่นไว้แล้วไม่ได้ระมัดระวังตรวจตราเวรยามตามธรรมเนียมศึกหน่วยลาดตระเวนของยิวฮูจึงแจ้งให้ยิวฮูทราบดังนั้นเวลาเที่ยงคืนยิวฮูจึงยกทหารเข้าปล้นค่ายของลิซกทหารลิซกไม่ทันระวังตัวก็แตกหนีถูกทหารยิวฮูฆ่าตายซะเป็นอันมากกองทัพลิซกก็แตกตัวลิซกหนีเข้าเมืองเตียงอันไปได้ลิโป้เห็นลิซกแตกทัพพ่ายศึกมาก็โกรธสั่งให้ตัดศีรษะลิซกแล้วเสียบประจานไว้ที่ประตูเมืองมิให้เป็นเยี่ยงอย่างสืบไปครั้นรุ่ง
เช้าลิโป้จึงจัดทหารยกออกไปรบด้วยกองทัพหน้าของยูฮูฝ่ายยูฮูเห็นลิโป้คุมทหารตีฝ่าเข้ามาก็ตกใจเพราะรู้กิตติศัพท์ฝีมือของลิโป้เป็นอย่างดีเห็นว่าจะสู้ลิโป้ไม่ได้ก็ถอยกลับเข้ามาค่ายลิโป้เห็นยูฮูถอยไปก็กลับเข้าเมืองเตียงอันฝ่ายยูฮูกลับมาถึงค่ายแล้วก็เรียกเอาซกยีทหารคนสนิทมาปรึกษาว่าลิโป้นี้มีฝีมือเข้มแข็งนักขืนต่อสู้ด้วยลิโป้ต่อไปก็จะพากันตายสิ้นควรหาทางหลบหนีไปจะดีกว่าเอาซกยีเป็นเพียงคนสนิทไร้สติปัญญาทั้งขี้ขลาดตาขาวเห็นแก่การเสพสุขครั้นได้ฟังคำปรึกษาแล้วก็กลัวตายตามจึงเห็นชอบกับยูฮูครั้นค่ำลงยูฮูจึงเก็บทรัพย์สินมีค่าลอบหนีไปกับเอาซกยีและคนสนิทอีก 4-5 คนบุกป่าฝ่าดงไปถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่งเอาซกยีประสบความยากลำบากทั้งรอบตัวก็มืดมิดมองไม่เห็นทางก็มีความกลัวจึงคิดขายนายตัวเองเพื่อหนีความกลัวนั้นและหวังเอาความชอบกับลิปโป้เพื่อจะได้อยู่สุขสบายสืบไปจึงชวนทหาร 4-5 คนที่ตามไปด้วยนั้นสังหารยูฮูเสียแล้วเอาศีรษะพร้อมด้วยทรัพย์สินของยูฮูไปเมืองเตียงอันไปถึงเมืองเตียงอันแล้วก็ขอเข้าพบลิปโป้ฝ่ายลิปโป้เห็นเอาซกยีและทหาร 4-5 คนนำศีรษะของยูฮูมาก็สอบถามความเป็นมาเอาซกยีก็เล่าความให้ลิปโป้ฟังทั้งสิ้นลิปโป้ฟังแล้วตวาดเอาซกยีว่าเป็นข้าขายเจ้าบ่าวขายนายจะเลี้ยงไว้ก็เป็นจันไรจึงให้ทหารคุมตัวเอาซกยีและทหาร 4-5 คนนั้นไปฆ่าเสียตัดศีรษะเสียบประจานว่าเป็นคนจันไรทรยศหักหลังเจ้านายตัวเองในเวลาสายวันนั้นลิปโป้จึงจัดทหารยกกองทัพออกไปปราบ4 ทหารเอกพบกับกองทัพของลี่ฉุยกุยกีเตียวเจและหวนเตียวลิปโป้ได้ขับม้าไล่ทวนฝ่ายทหารเข้าไปโจมตีกองทัพของ4 ทหารเอกโดยมิทันได้ตั้งตัวกองทัพของ4 ทหารเอกก็แตกพ่ายหนีไปเป็นระยะทางประมาณ500 เส้นลิปโป้ขับไล่ไประยะหนึ่งก็ยกทัพกลับเข้าเมืองเตียงอัน4 ทหารเอกหนีลิปโป้มาได้แล้วก็ร่วมกันปรึกษาหารือว่าจะจัดการกับลิปโป้ประการใดลิฉุยจึงว่าลิปโป้นั้นมีฝีมือรบพุ่งกล้าหาญแต่บ้าบิ่นไร้สติปัญญาจะต่อสู้ซึ่งหน้าแม้หากจะชนะก็จักสูญเสียด้วยกันทั้ง2 ฝ่ายจำเป็นต้องเอาชนะด้วยอุบายว่าแล้วลิฉุยจึงเสนอแผนการรบว่าให้แบ่งทหารออกเป็น2 ส่วนละ2 กองตามที่ทหารเอกแต่ละคนคุมอยู่ให้เตียวเจและหวนเตียวคุมทหารแยกกันไปซุ่มคอยทีอยู่เมื่อได้รับสัญญาณแล้วจึงให้พร้อมกันเข้าตีเมืองเตียงอันทั้ง2 ด้านส่วนลี่ฉุยกุยกีคุมทหารคนละกองลี่ฉุยจะเป็นกองล่อรบกับลิปโป้และจะถอยขึ้นไปบนเขาเมื่อลี่ฉุยถอยขึ้นบนเขาแล้วให้กุยกีตีตลบข้างหลังครั้นลิปโป้เข้ารบด้วยกุยกีก็ให้กุยกีถอยเสียลี่ฉุยก็จะรบล่อต่อไปอีกสลับกันไปก็จะเอาชัยชนะได้เป็นมั่นคงครั้นรุ่งขึ้นทหารเอกทั้ง4 กองก็ยกไปเตรียมการตามแผนการที่วางไว้พอลิปโป้ยกกองทัพมาลี่ฉุยก็เข้าไปล่อรบพักหนึ่งลี่ฉุยก็ให้ตีกลองสัญญาณกองทัพของเตียวเจหวนเตียวก็ยกออกจากที่ซุ่มรุดไปตีเมืองเตียงอันพร้อมกันทั้ง2 ด้านในขณะที่ลี่ฉุยก็ยกทหารหนีขึ้นเขาในขณะที่ลิปโป้ยกทหารไล่ตามลี่ฉุยขึ้นเขาไปนั้นลี่ฉุยก็ให้ทหารยิงเขาทันและกลิ้งก้อนศิลาใส่ทหารของลิปโป้เป็นหาฝนทันใดนั้นลี่ฉุยก็ให้ตีกลองสัญญาณอีกครั้งหนึ่งกุยกีก็ยกทหารขึ้นมาจากเนินเขาตีตลบหลังลิปโป้ได้ยินเสียงทหารโห่ร้องมาทางด้านหลังก็สั่งทหารแปรขบวนกลับมารบด้วยกุยกีพอลิปโป้ยกทหารเข้ามาใกล้กุยกีก็ให้ตีกลองสัญญาณให้ทหารของตัวถอยเสียฝ่ายลี่ฉุยได้ยินกลองสัญญาณของกุยกีก็ยกทหารลงมาตีตลบหลังลิปโป้ได้ยินเสียงทหารโห่ร้องมาจากบนเนินเขาก็ชักม้ากลับมาเข้ารบด้วยลี่ฉุยแต่ไม่ทันได้รบกันลี่ฉุยก็ตีกลองสัญญาณแล้วยกทหารถอยขึ้นเขาอีกลิปโป้จะตามไปกุยกีก็ยกทหารตีตลบหลังอีกครั้งหนึ่งลี่ฉุยกุยกีใช้ยุทธวิธีของสงครามจรยุทธ์ที่ว่าเอ็งมาข้ามุดเอ็งหยุดข้าแยเอ็งแย่ข้าตีเอ็งหนีข้าตามรบหลอกล่อด้วยลิปโป้อยู่ถึง3 วัน 3 คืนลิปโป้อยู่ในระหว่างการรบกระนาบของทหารลี่ฉุยกุยกีจนอ่อนแรงลงและคิดแก้กลไม่ตกจะรุกก็ไม่ได้จะถอยก็ไม่ได้เกิดภวักพะวงจนไม่เป็นอันสู้รบในขณะที่ลิปโป้กำลังสารวนอยู่กับการล่อรบของลี่ฉุยกุยกีนั้นก็มีม้าเร็วเดินสายมาแจ้งความกับลิปโป้ว่าบัดนี้กองทัพเตียวเจหวนเตียวได้ยกเข้าตีเมืองเตียงอันสถานการณ์อยู่ในภาวะคับขันยิ่งนัก